เพลงลูกทุ่งของไทยที่เราฟังกันเพื่อความบันเทิงจริงๆแล้วในเนื้อเพลงมีความหมายแฝงซ่อนอยู่บางคนฟังแล้วอาจจะไม่ได้คิดอะไรฟังแล้วความหมายเพราะดีในขณะเดียวกันก็เป็นเพลงที่ได้รับความนิยมสูงยอดกดไลค์หรือยอดกดฟังใน YouTube ถึงขั้นหลักล้านจนเกิดเป็นข้อสงสัยว่าเพลงที่โดนมองว่าถูกด้อยค่าหรือไม่ใช่เพลงในกระแสหลักจริงๆแล้วเป็นเพลงในกระแสหลักหรือเปล่าถ้านึกไม่ออกให้นึกถึงเพลงลูกทุ่งอย่างเพลงชายในฝันของพุ่มพวงดวงจันทร์เมื่อพูดถึงเพลงชายในฝันถ้าเราฟังกันตอนเด็กๆก็จะรู้สึกว่าน่ารักดีแต่พอโตมาก็จะได้รู้ว่าเพลงนี้แอบทะลึ่งนิดหน่อยเพลงในยุคปัจจุบันที่สังคมอาจเปิดรับความทะลึ่งเพิ่มขึ้นมาหน่อยจนบางทีก็เป็นข้อสงสัยอีกว่ามันเลยเถิดเกินไปหรือเปล่าถ้าพูดถึงพรล่ะให้นึกถึงอะไรให้นึกถึงเพลงหนึ่งที่มันจะส่องให้เห็นบุคลิกของหนูเลยก็คือเพลงปูนิบอิปิให้ทุกคนได้แบบได้ฟังเพลงนี้แล้วทุกคนจะคิดถึงหน้าหนูเลยค่ะอิมแม่ตั้งหายอนโตดำคิมมิแต่กายินดีและภูมิใจเป็นเพลงที่ค่อนข้างที่จะไม่ชอบมาตั้งแต่แรกๆอยู่แล้วเพราะว่าหนูไม่ทราบคำว่าอิปิคืออะไรมาแต่ก่อนตอนนั้นเรายังเด็กแล้วเราไม่กล้าที่จะแบบเผยแพร่มันออกมาด้วยความที่ว่าเรากลัวคนจะมาว่าเราแบบนางนี้ร้องเพลงสองแง่สองงามขนาดยังเด็กอยู่ยังกล้าร้องอะไรเงี้ยเอาวะร้องก็ร้องคณิตสอนเงาน้อยนะครับหรือว่าชื่อในวงการก็คือนิกเซเลปี้ครับตอนนี้ก็กำลังเป็นครูอยู่ที่โรงเรียนหนองแวงวิทยาครับอำเภอวานอนนิวาสจังหวัดสกลนครแนวคิดในการแต่งเพลงนี้นะครับต้องย้อนไปนะครับเมื่อสมัยหลายปีที่แล้วนะครับผมได้มีโอกาสได้ดูนิทานก้อมของคนอีสานครับซึ่งเป็นนิทานเรื่องสั้นๆสนุกสนานนะครับผมเด็กหญิงกะปิเนี่ยซึ่งเป็นลูกของคนอีสานนะเขาจะเรียกเหินเสียงเป็นกะปิอย่างนี้นะครับผมก็เลยเป็นอีปิมาอยู่ในเรื่องนะครับชื่อจริงของน้องกะปิก็คือเดือนเพ็ญแล้วทีนี้วันดีคืนดีผอ.สั่งปิดโรงเรียนกระทันหันก็เลยเดี๋ยวฉันจะไปขุดปูดีกว่ามันก็เลยเกิดเหตุการณ์ปวดฉี่นะครับผมก็เลยไปฉี่ในรูปูนะครับผมปูมันนึกว่าฝนตกนะครับมันนึกว่าเดือน6แล้วฝนตกมาแล้วนะครับปูมันก็เลยเอาก้ามปูหนีบเข้าไปเล่าเป็นปูนีอีปี้ในท่อนฮุกเสริมความสนุกสนานของการแต่งเข้าไปนะครับผมแล้วก็เรื่องราวเข้าไปครับมาละโอยมาละวามาละโอยมาละวาฉันนี่หรือชื่อสีนวลขอเชิญชวนให้ทุกท่านทัศนาลำตัดมันมีมานานแล้วเนาะสองแง่สองงามเนี่ยมันมีมานานแล้วแต่การใช้เราใช้ถูกไหมแม่จะเป็นคนบอกเลยไม่ได้นะป๋าคนดูฉลาดนะเขาดูหลายอย่างเราอย่าไปดูถูกคนดูอย่างป๋าบอกว่าหักคอรอจังหวะเว้นวรรคไว้ให้ผู้ชมรู้สึกนึกกันเอาเองมันเป็นคำคมคืนเพลงช่วยผ่อนคลายไม่ช่วยผ่อนคลายคนดูเหมือนอย่างเนี้ยจะพาน้องเที่ยวเมืองก็สุพรรณอย่าง5 วันคงจะร่ำรวยขาไปคอยสิขี่ม้าขากลับมาคอยสิขี่อะไรเพราะจะขี่ก็คนก็หาแหละแต่ไม่ใช่ขาไปคอยจะขี่ม้าขากลับมาคอยจะแทงหวยรวยก็เสด็จคอยสิไปนอนเอ็ดคุยว่าร่ำรวย2 คนช่วยนักกันเอ็ดแล้วมันก็ต้องไปนะถ้าจะคิดวิธีไปแหละ2 คนช่วยนักกันเอ็ดจะไปกินแกงเผ็ดผมผ้าพวยมันเรียกได้ไหมเนี่ยมันก็สองงามแต่ไม่ลงเรียกไปได้ป๋าก็เขาพูดมาตลอดว่าถ้าฉันตายลำตัดกระสุนแม่ไม่สนใจแม่ก็เฉยๆจนวาระสุดท้ายที่ป๋าจะเสียก็พูดขึ้นมาแม่ก็รับปากเขาพอพ่อเสียแม่ก็อยากทำอยากสอนเพราะเราสอนอยู่แล้วใช่ไหมฮะก็เลยเปิดที่บ้านเลยแล้วกันนี่แหละจุดนี้เพราะว่าแม่อยากทำอยากสอนอยากให้เพราะว่ามันเป็นอาชีพที่แม่รักมันซึมไปในใจเนาะมันซึมไปในหัวใจว่าซึมไปในเลือดว่าเราต้องรักตรงนี้นะแม่มีทุกอย่างมีเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ได้ก็เพราะลำตัด
สิ่งหนึ่งที่เราเห็นอยู่บ่อยๆ แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันยังเป็นสิ่งแปลกอยู่ นั่นก็คือเพลงสองแง่หลายง่ามนะคะนั่นก็คือการมองว่าการใช้คำทะลึ่งในเพลงที่มันมาอยู่ในแมสขึ้นมาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ต้องตั้งคำถามเนี่ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยความทะลึ่งที่มันอยู่ในเพลงเนี่ยมันมีมาตั้งนานแล้วเนี่ยแล้วเราปัจจุบันเราก็ยังตั้งคำถามอยู่เรายังมองแบบขมวดคิ้วอยู่เนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นความแปลกแล้วมันก็แสดงถึงความแบบหลากหลายในสังคมได้ค่ะ อยากให้ทุกคนสื่อว่าอันนี้คือปูนิอีปี้อีปี้อะไรประมาณนี้แล้วก็แบบเจ็บลายอะไรแบบเช่นเจ็บนะอะไรอย่างงี้นั่นเลยค่ะตายตัวเลยท่าเต้นคือท่าเต้นนี้หนูไม่ได้เป็นคนคิดนะคะท่าเต้นนี้เป็นเครดิตของ Diary to See ที่แม่ชมพู่เอาไปเต้นในหนัง Diary to See ใช่ค่ะ ปูนอีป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 ีเกือบตายมาเอาอีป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 ีเนไอสิขาดใจตาย้อนว่าปูนอีปี ก็เกิดปรากฏการณ์ลิซ่าเอาไปเต้นในรายการดังเกาหลีทุกคนถ้าสมมติเต้นท่านี้รู้เลยว่าเป็นเพลงอะไร ถ้าถามว่าหยาบไหมสำหรับหนูคิดว่ามันไม่หยาบเลย เราก็เหมือนรู้อยู่แล้วว่าความหมายมันแปลว่าอะไร แต่คนอื่นจะมองยังไง เพราะเขาไม่ได้มารู้ลึกแบบเราไงคะก็แบบเหมือนมีความคิดที่จะต่างกันก็ไม่ผิดประมาณนั้นเลย การจัดระเบียบทางวัฒนธรรมนะคะในประวัติศาสตร์ไทยสมัยใหม่เนี่ยเราจะเห็นได้ชัดในยุคของจอมพลป.พิบูลสงคราม ซึ่งมีการออกกฎอย่างชัดเจนเลยว่าการละเล่นต่างๆสามารถทำได้ แต่ต้องอยู่ภายใต้ในกฎเกณฑ์ของการใช้ภาษาที่ถูกต้องและไม่หยาบโลนแล้วก็ในยุคนั้นเนี่ยรัฐบาลได้สนับสนุนให้การลำวงเป็นการละเล่นระดับประเทศ ซึ่งมันทำให้การละเล่นอย่างอื่นหรือว่าเพลงพื้นบ้านอย่างอื่นเนี่ยถูกผลักเข้าไปสู่ในขอบเขตที่มันเป็นชายขอบมากขึ้น อาจารย์นิธิเอี่ยวศรีวงศ์ได้พูดถึงการใช้ภาษาไว้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยภาษาเนี่ยมันเป็นทั้งคุกและก็สนามรบนะคะสำหรับทุกสังคมที่ว่าเป็นคุกเนี่ยก็คือเป็นพื้นที่ที่อำนาจรัฐเข้าไปจัดการนะคะก็เลยจะมีกรอบหรือว่ามีแบบแผนอะไรในการใช้แต่ที่เป็นสนามรบเนี่ยก็คือกลุ่มต่างๆของคนในสังคมเขาก็มีการพัฒนาทางภาษาขึ้นมาแล้วมันก็จะกลายเป็นการท้าทายอำนาจของรัฐซึ่งไม่ว่าผู้ที่อยู่ในสนามรบเนี่ยจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามแต่ว่าสิ่งนี้เนี่ยเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาทีนี้ถ้าเกิดมองในแง่ของเพลงสองแง่สองง่ามซึ่งกลายมาเป็นเพลงเมนสตรีมในตลาดเพลงไทยนะคะมันก็อาจจะหมายถึงการลบในรูปแบบหนึ่งซึ่งมันจะแพ้หรือมันจะชนะเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเพลงนั้นๆเนี่ยจะได้รับความนิยมมากแค่ไหนและผู้ฟังเนี่ยจะรู้สึกถึงความน่าพิรมของเพลงนั้นได้ขนาดไหนค่ะ สมัยนั้นนะฮะได้มีส่วนได้ร่วมสร้างสอนชัยไม่วิเชียนแล้วก็สายยันไอ้หนุ่มรถไถใครลืมใครก่อนเพลินพรมแดงก็อติศักดิ์มังกรพุ่มพวงดวงจันทร์ก็นักร้องบ้านนอกตะวันละฟ้าไม้ขันหมากรักชาติสิริชัยก็ฉันทนาที่รักข้ามคลอง บ้านน้องอยู่ฝั่งขนมบ้านพี่อยู่ฝั่งคณีหัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที ผมก็ชัยสิทธิ์ประเสริฐปัจจุบันผมก็ยังทำเพลงอยู่ล่าสุดผมก็ทำเสรีลุ่งสว่างเปลวไฟที่ปลายเทียน เปลวปลายเทียนรีจวนเจียนจะดับลับลาเกณฑ์ชะตาไม่ถึงคราสิ้นตักสายแสงเทียนริบรีเปล่งรัศมีขึ้นทันได้รุ่งเรืองหรือสิ้นไรอยู่ที่เปลวไฟปลายอย่างสำนวนเพลงวิชามานที่เทอุเทนพรหมินทร์ขับร้องนะผมก็ยกตัวอย่างคงเป็นวิชามานพระผลาญหัวใจผู้คนมารยาร้อยเล่ห์คนฝึกฝนมาอย่างช่ำชองนะครับคือฟังแล้วมันสลัดสลวยทั้งที่เป็นคำต่อว่านะแต่ฟังแล้วไม่ดุชื่อเพลงดุแต่พอฟังเนื้อในแล้วไม่ดุแต่ทั้งที่เราต่อว่าเขานะครับนี่ผมก็ยกตัวอย่างให้ฟังสมัยก่อนมีค่ายแต่ว่าเดี๋ยวนี้แผ่นมันไม่ได้ขายยุคมันเปลี่ยนเมื่อก่อนต้องทำอัลบั้มเดี๋ยวนี้ก็ซิงเกิลก็ได้ก็เลยทำได้แค่ลง YouTube แต่เหตุที่ผมทำอยู่ก็เพราะว่าอนุรักษ์ความเป็นของแท้ประเพณีวัฒนธรรมไม่เปรียบเทียบกับเรื่องที่ใช้วาจาหรือใช้คำพูดที่รุนแรงผมคำนึงถึงว่าเพลงมันต้องอยู่กับคนไทยตั้งแต่เด็กถึงผู้ใหญ่
ฟังได้หมด คือสมัยก่อนเนี่ยผมว่าถ้าเขาจะเล่นอะไรที่คาบลูกคาบดอกแต่เขาใช้ศิลปะในการเล่าเรื่องนะครับอย่างเพลงพี่ไปหลายวันเนี่ยคุณชัยเมืองสิงห์เนี่ยตอนเด็กๆเราฟังแล้วก็ไม่รู้ความหมาย เพราะว่าพูดทั้งเพลงพี่ไปหลายวันนะแตนจ๋าอะไรต่างๆพอโตขึ้นมาเราก็รู้แล้วเป็นนัยยะที่เขาจะบอกภรรยาเขาว่าเขาจะไปหลายวันนะคือทำให้เราคิดให้มาคิดต่อนะครับหรือว่าอย่างเพลงของรพินภูไทยเนี่ยมีเพลงหนึ่งผมชอบนะฮะที่บอกว่าเขาใช้ตัวย่อนะครับเขาบอกว่ารอเนื้อเย็นจนน่าจะเป็นตัวรอเพราะน้องไม่เขียนตัวพอเขียนแต่ตัวอทุกวันตอนแรกเราก็งงคือพอคิดว่าโอ้คนแต่งซ่อนอะไรไว้เขาแต่งแล้วแนบเนียนว่าให้เราไปคิดเองให้เราจินตนาการเองคือไม่ต้องเปิดทั้งหมดคือให้เห็นภาพลางๆแล้วจะคิดอะไรก็ได้ผมว่าอย่างเงี้ยมันเป็นศิลปะแล้วมันเป็นชั้นเชิงมันแต่งเพลงเนี่ยถ้าจะทะลึ่งก็ต้องมีชั้นเชิงถ้าไม่มีชั้นเชิงมันเหมือนมันโจงครึ่มเกินไปมันไม่มีศิลปะคือบางทีเราดูเจตนาออกอาจจะเป็นว่าเราอยู่ในสังคมของสื่อเราดูเจตนาออกว่าเขาต้องการสร้างกระแสหรือเขาต้องการสื่อให้เป็นในเรื่องแบบนั้นนะครับฉะนั้นอยู่ที่เจตนาล้วนๆเลยคือถ้าเรามีกลยุทธ์ที่เหมือนกับทำให้เขาเหมือนกับสับขาหลอกให้คิดไปแง่นี้ก็ได้แง่นั้นก็ได้นี่คือชั้นเชิงที่เก่งแต่ถ้าเจตนาที่จะมันโจงครึ่มหรือว่ามันไม่แนบเนียนผมว่าตรงนี้คนเขาจับได้มันอยู่ที่กาลเทศะด้วยนะครับเรื่องของการนำเสนอแบบนี้บางทีมันช่วงเวลาอะไรต่างๆภาพต่างๆมันต้องเหมาะสมแล้วก็ลงตัวส่วนผสมมันต้องลงตัวทำให้คนได้คิดไปทางนู้นก็ได้ทางนี้ก็ได้อย่างนี้ถือว่าเก่งแต่ถ้าแบบตรงๆแบบนั้นสื่อออกมาแบบนั้นผมว่าอันนี้คนดูเดี๋ยวนี้ก็ฉลาดรู้เจตนาคนดูคนฟังเขาจะรู้ครับ ผมคิดว่าในการแต่งเพลงนะครับนักแต่งเพลงสิ่งที่ไม่ควรทำมากที่สุดก็คือการที่แต่งเพื่อไปกระทบบุคคลที่3หรือว่าทำให้อีกบุคคลหนึ่งเกิดความเดือดร้อนนะครับผมเกิดความเสียหายหรือว่าการแต่งที่แบบว่าใช้คำไม่เหมาะสมหรือถ้าจะมีหรือถ้าจะกำกวมจริงๆหรือถ้าจะสองแง่สองงามจริงก็ให้มีเนื้อหาเรื่องราวเข้ามาเป็นส่วนประกอบด้วยไม่ใช่ว่าจะเล่าแบบนั้นอย่างเดียวเลยเราต้องมีเนื้อหาตั้งแต่ต้นเล่ามาเป็นช็อตๆมาก่อนนะครับแล้วทำให้คนจินตนาการตามไปด้วยเพราะว่าสมัยนี้เด็กๆเข้าถึงสื่อได้ง่ายครับ TikTok นี่เด็กๆเล่นเยอะเลยเขาอาจจะจำแล้วก็เอาไปทำตามหรือแบบว่านำมาใช้แล้วนำมาร้องด่ากันอะไรประมาณนี้ก็ได้ครับผม ไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าจะต้องมาเล่นลำตัดเพราะเราเป็นลูกชาวนาดำนาได้หญ้าทำทุกอย่างตาเขาก็เรียกมาเขาบอกว่าหวังฝากเด็กสักคนนะว่าอีสีนวลมันยิ้มดีว่ะพ่อเป็นคนเขียนกลอนเก่งแล้วก็เขียนดี แล้วเวลาเล่นเนี่ยพ่อเขาจะมีเสน่ห์อย่างหนึ่งเขาเรียกเสียงแหบแต่เขามีเสน่ห์เล่นคนชอบทำไรทำนาไอ้ข้าวไอ้ปลามันไม่ค่อยจะดีเวลาทำน้ำท่ามันคอยจะมาเอาปลายปีน้ำท่านี่มันท่วมไม่ถึงมันตายนึ่งยังไม่ทีข้าวปลาราคาก็ถูกโอ้ลูกนี่มันทีว่ะ การแต่งเพลงครั้งแรกเลยค่ะเท่ากับประมาณม.1 พูดให้พ่อฟังแล้วพ่อเขาก็มากล่าวให้ว่าเดี๋ยวมันเปลี่ยนเป็นอย่างนี้นะลูกอันนี้มันจะสัมผัสอันนี้จะสัมผัสอันนี้แล้วก็ได้ขึ้นเวทีร้องเป็นวิทยากรช่วยในเรื่องการเขียนเพลงเราจะเป็นแม่เป็นพี่เป็นป้าของเด็กๆที่มาอบรมด้วยแต่หลักๆก็คือตอนนี้ก็คือแสดงลำตัดกับแม่การแสดงพื้นบ้านแล้วก็การเล่นสองแง่สองง่ามนะคะเอาจริงๆก็จะอยู่ในไหวพริบของนักแสดงของแต่ละคนบางคนก็จะใช้เพลงที่แต่งไว้บางคนก็อาจจะมีบ้างที่สอดแทรกในการด้น
มันเพื่อความคลึกครื้น โอ้โหแม่สาวน้อยคุณกระจ้อยลอยน่ารักผมเห็นอยากรู้จักเพราะพี่น่ารักนะ แหมไงอารมณ์มันอ่อนไหว ขอบคุณครับ มาเจอไอ้เด็กไวไฟ ด่าผมทำไมอ่ะ อุ๊ยขอโทษค่ะที่ใช้ถ้อยคำไม่สุภาพนะคะเอาใหม่แล้วกันนะคะ มาเจอไอ้เด็กไวไฟแหมปากไวจริงพับพา จะมีเด็กหลายคนค่ะที่มาให้เราสอนเขียนเพลงนะคะ แล้วเขาศึกษาจาก YouTube แล้วเป็น YouTube ในเพลงเก่าๆของรุ่นพ่อรุ่นแม่ที่เราเล่นมา เขาก็ถามว่าโดยคำถามทำไมลำตัดต้องหยาบสิ เพลงพื้นบ้านต้องหยาบถึงจะสนุก ถ้าหนูแต่งลงไปเลยได้ไหม ถ้าหนูแต่งให้เห็นภาพรายละเอียดเลยได้ไหม เราก็บอกไม่ได้ค่ะ โดยยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไป คนผู้ชมเริ่มเปลี่ยนไป อย่างน้อยอย่างที่พ่อหวังพูดว่าให้เด็กฟังได้ ให้ผู้ใหญ่ฟังดี เพราะฉะนั้นผู้ใหญ่ฟังดีโอเค ผู้ใหญ่อาจจะรับได้ แต่ที่เด็กฟังได้เนี่ยแล้วเด็กรับได้ไหม คนนะที่คุ้มครองมาเสียแม่เจ้าของที่เคยฟัง ให้เป็นคุณน้อง ถ้าหากว่าสนใจอยากให้สนใจเรื่องลำดับสักนิดนึงหัดไว้สักคณะหนึ่งในชมรมเราก็แสดงกันเองอะไรกันเองได้แล้วการเขียนเพลงเนี่ยก็บอกลูกสาวได้ลูกสาวเนี่ยร้องช้าหน่อยแล้วก็ให้อย่ารวบคำมากเนาะใช่ไหมเพลเรือเชื่อชาติหน้าตามประวัติ เคยมีที่พระนครกรุงศรีอายุทยาบรรพบุรุษ ชุดนั้นเขาเล่นกันเป็นอาจินก่อนในพิธีทอดกระถิ่นใส่เข้าไปถ้ามันเนื้อมันนั่นน่ะ เราใส่ได้ให้ได้จังหวะนะยืดทำนองไปหน่อย อารมณ์ต้องมาด้วยใช่ไหม ใช่อารมณ์มันต้องมาด้วย หน้ามันอยู่ที่หน้าต้องไปด้วยที่เข้ามาในค่ายแม่เนี่ยมีทุกอย่างฝรั่งก็มีต่างชาติก็มีชาติพันธุ์กะเหรี่ยงเราก็มันก็อยู่กันได้นะพอจะกลับนี้แม่ขอกอดหน่อยรักแม่นะ ทุกคนจะบอกกอดแล้วบอกรักแม่นะรักแม่นะอะไรแม่โชคดีอย่างหนึ่งคือมีลูกศิษย์ดีมีลูกศิษย์น่ารักทุกคนก็ช่วยมาตลอดเอามาแม่ทำต่อนะอย่างลูกเนี่ยลูกเขาก็มีขัดบรรยากาศในค่ายก่อน เข้ามาก็จะมีการฝึกในเรื่องของการร้องลำตัดจะไม่ว่าจะเป็นกลลำตัดนะครับเพลงพื้นบ้านเพลงเรือเพลงเกี่ยวข้าวนะครับแล้วก็นอกเหนือจากการฝึกร้องยังมีการฝึกรำการแต่งกายค่ายนี้ครับมันจะมีการปลูกฝังบางเรื่องให้เรารู้สึกว่าที่นี่มันเหมือนครอบครัวนะครับเพราะแต่ละกลุ่มเนี่ยเขาจะให้พี่ดูแลน้องนะครับสิ่งต่างๆที่มันทำให้เป็นปัจจัยในการที่ทุกคนมาแล้วรู้สึกว่ามันสบายใจมันสนุกมันมีแต่ความรักอะครับปณิธานตัวเลยครับว่าเนี่ยเราจะช่วยไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะไม่มีแรงจะช่วยนะครับแล้วหนูก็จะทำเพลงที่ให้ทุกคนได้ฟังและให้ทุกคนได้มีความสุขทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงของหนูค่ะที่ฉันยังร้องยังเล่นถือว่าเป็นสำคัญจำพวกเพลงพื้นบ้านถึงจะโบราณค่ำคราถึงจะโบราณค่ำครึขอบอกว่าฉันไม่แคร์ฉันตั้งใจอย่างแน่วแน่อยากเผยแพร่ให้เห็นค่าให้เห็นค่าเห็นคุณช่วยกระตุ้นเติมต่อนี่แม่สีนวลยังไม่ท้อ
ขอไปต่อตามสัญญา จะไม่เย่อหยิ่งทิ้งลำตัด จึงจะอัตคัดขาดแคลน จะขอสืบสารไปนานแสน ถ้าแฟนๆยังเมตตาลำตัดหวังเตะยังอยู่ยัง ถ้าท่านผู้ฟังไม่ผลักไสลุงหวังได้รับรู้คงดีใจลำตัดไม่หายไปตามเวลา แกคงดีใจอะเนาะ เราพูดกันมาในเรื่องของความทะลึ่งในเพลงสองแง่สองงาม คุณค่าของเพลงจะมากขึ้นกว่าเดิม หรือน้อยลงกว่าเดิม เป็นเรื่องที่เราตอบไม่ได้ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับการเปลี่ยนแปลงทางสังคม เราปฏิเสธไม่ได้ว่าเพลงคือสื่อบันเทิงที่ช่วยให้เราผ่อนคลาย และมันสามารถเข้าถึงได้ทุกคน ความสองแง่สองงามมีความสวยงามในตัวมันเอง ซึ่งผู้ฟังจะเป็นคนเลือกตัดสินเอง ว่าจะเสพหรือมองด้วยบรรทัดฐานแบบไหน เรื่องเพศคือเรื่องสามัญประจำโลกที่อยู่คู่สังคมมนุษย์มาเนิ่นนาน แต่มันพูดไม่ได้ มันหยาบคาย มันไม่สุภาพ แต่ทำไมมุมลับๆในจิตรกรรมฝาผนังยังมีภาพเชิงสังวาสในวรรณคดีอย่างขุนช้างขุนแผน ลิลิตพระลอยังมีฉากอัศจรรย์ชวนให้เราตะเลิดเปิดเปิงนะ ในเพลงก็เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นเพลงลูกทุ่งลูกกรุงลำตัดเพลงพื้นบ้านก็ล้วนมีเรื่องเพศเข้ามากระตุ้นต่อมซุกซนเรียกรอยยิ้มและเสียงเฮทุกครั้งที่ได้ยิน แต่ด้วยความเป็นนายภาษาของพ่อเพลงแม่เพลงและครูเพลงจึงสามารถใช้ภาษาพาเราไปสุดชายขอบของศีลธรรมแต่ไม่เลยไปจนถึงความลามกอนาจารที่คอยยั่วล้อให้เราตามลุ้นทุกทีที่เพลงมากระทบหูเพลงจะมีกี่แง่กี่ง่ามก็ยังคงแฝงไปด้วยความงามของภาษาเพลงจะลามกอนาจารหรือไม่อยู่ที่เราใช้แว่นตาอันไหนฟังเพลงการแรปไม่เคยหายไปจากวงการเพลงเลย แต่ถูกเอาไปใส่ไว้ในอะไรมากกว่า ผมไม่เคยเห็นใครเป็นศัตรูกันจากการแรปแบทเทิลเลยนะ มันเป็นแค่เครื่องมือที่ศิลปินคนนั้นน่ะต้องการจะเลือกสื่อสารแบบไหนปัญหาไม่ใช่เครื่องมือไม่ใช่จอบแต่คือคนถือจอบ